สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในวันนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับเป็นกระจาดพลาสติกเหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยครับของคู่ครัวเราใส่ขนมจีนนะครับที่เราไม่ได้ใช้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับโอเคครับติดตามชมกันครับผม